สวัสดีนะครับวันนี้มาในรอบดึกเลยพอดีคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่กุ๊ปจะเอาน้ำจืดมาทำให้มันเป็นน้ำเค็มโดยที่เราไม่ได้ไปเอาน้ำทะเลมาใช้นะครับ แต่เป็นการเอาเกลือมาผสมกับน้ำจืดแทนทีนี้ เกลือที่กูผสมเนี่ยอย่างบ่อนี้เนี่ยเป็นบ่อน้ำเค็มนะครับก็จะมีน้ำเค็ม1/4แล้วก็เกลืออีก1/4และสองส่วนที่เหลือคือเป็นน้ำจืดก็คือน้ำบ่อทั่วไปเนี่ยแหละครับแต่ทีนี้มันเลี้ยงได้เหรอมาดูกันว่ามันเลี้ยงได้ไหมนี่ก็ผสมไว้ประมาณ 3-4 วันแล้วก็ปล่อยเลี้ยงเรียบร้อย นะครับปล่อยพอผสมเสร็จก็ปล่อยเลี้ยงเลยไม่ได้แช่ไม่ได้รอให้มันเข้ากันแต่อย่างใดแต่ว่ากูใช้เครื่องปั๊มน้ำตัวนี้เป็นการผสมแทนนะครับมาดูปูดิอันนี้คือปูที่เลี้ยงไว้นะครับปูดำปูทะเล มีปลามีกุ้งพร้อมอันนี้คือในนี้คือเป็นปูไข่ครับมีล้อยางเลี้ยง อันนี้เป็นกุ้งแม่กุ้งกล้ามกรามนะครับที่เป็นไข่ที่กำลังจะเป็นตัวคว่ำเนี่ยจะเลี้ยงในนี้หมด ก็เห็นอยู่ได้ครับไม่มีตายเลยเนี่ยเป็นทุกตัวครับอันนี้เป็นเนินเอาไว้ให้มันขึ้นมาเนี่ยครับเห็นไหมมีปลาอะไรอยู่เต็มเลยแค่เห็นอยู่ได้นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยที่กุ๊ปจะผสมเกลือเนี่ยมันเป็นเกลือที่ไม่ใช่เกลือกินแต่ในบ่อนี้คือเกลือกินนะก็คือเกลือเม็ดทั่วไปนี่แหละแต่ที่กุ๊ปจะผสมวันนี้ก็คือเป็นเกลือในแป๊บนึงนะชิบเป็นเกลือนี่นะครับเป็นเกลือที่กุ๊ปใช้ผสมสังเกตดูว่า มันจะไม่ขาวเห็นไหมมันมีอะไรปนเต็มเลยอันนี้คือเกลือที่ยังไม่ได้ขัดนะครับเป็นเกลือที่มาจากบ่อเกลือโดยตรงเลยกุ๊ปไม่รู้ว่าจะหาซื้อยังไงเพราะว่านี่กุ๊ปก็สั่งเข้ามาโดยตรงอะฝ่ายจะสั่งฝ่ายจะติดต่อฝ่ายจะหาได้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับคือต้องเท้าความว่า ทำไมต้องใช้เกลือนี้มีพี่คนหนึ่งที่เขาถือว่าเป็นคนเลี้ยงระดับต้นๆที่เลี้ยงกุ้งกล้ามกรามนะเขาแนะนำมาว่าถ้าไม่มีน้ำที่มาจากน้ำเค็มเขาใช้น้ำบ่อเกลือถูกไหมแต่ทีนี้น้ำเค็มบ้านกุ๊ปเนี่ยฝนมันตกที่ตราดนี่ฝนตกหนักมากแล้วน้ำทะเลเป็นน้ำจืดคือหวานเลยแล้วทีนี้คือฝนหยุดน้ำเค็มก็อยู่ประมาณสัก5 ถึง 8 5 ถึง 7ประมาณนี้ เขาบอกมันต้องใช้ถึง17น้ำเค็มต้อง17กุ๊กไม่รู้จะมีวิธีไหนก็เลยลองติดต่อนี่มา มันก็เลยได้ทั้งเกลือได้ทั้งน้ำจากบ่อเกลือได้ทั้งความเค็มก็เลยสั่งมาเดี๋ยวตัวนี้ใช้ได้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพ่อกุ๊ปเขาทำกุ้งขาวเลี้ยงกุ้งขาวเขาก็ใช้เกลือเนี่ยผสมให้มันเค็มแต่เขาใช้เป็นตันเพราะบ่อมันใหญ่แต่สำหรับกุ๊ปแล้วบ่อกุ๊ปแค่4 ตันเองก็ใช้เกลือประมาณเนี้ย1 โพงก็ประมาณไม่ถึงโพงดีด้วยประมาณ10 โลได้มั้งประมาณนั้นเดี๋ยวจะมาผสมกันเนาะมาดูว่าผสมยังไงบ่อนี้กูจะใช้ เกลือ 100% ไม่ใช่น้ำทะเลเลยนะผสมกับน้ำบ่อทั่วไปนี่แหละมาเริ่มผสมกันครับมาครับวิธีผสมก็คือกูเอาเกลือใส่ไว้ในบ่อเลยบ่อที่เราจะใส่น้ำเค็มเนี่ยเพราะว่าจะเอาสายยางใส่ในโพรงแล้วให้มันละลายถ้าไม่ทันอย่างนี้ก็อาจจะใช้เป็นตะกร้ากรองก็ได้แต่ถ้าสมมติโยนใส่ไปเลยเนี่ย
เกลือละลายยากครับมาลองมาใส่กันใส่อย่างนี้เลยเดี๋ยวพอน้ำล้นมันก็ออกมาเองเกลือก็จะสีแปลกๆหน่อยมันก็จะเลอะดินบ่อเกลือแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ใส่แหละก็ใส่ก็ลองชิมดูว่ามันเค็มไหมแล้วก็หรือว่าใครมีเครื่องวัดก็เอาเครื่องวัดก็ได้วัดเอาเนี่ยครับลงไปแล้วเกลือข้างในมันก็จะละลายไปเรื่อยตามน้ำเดี๋ยวเรามาดูในทีตอนที่มันใกล้จะเต็มเนาะครับตอนนี้เกลือในโพรงก็ละลายหมดแล้วไปกับน้ำในบ่อนะครับ ทีนี้ก็มารอเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวลองวัดค่าดูว่าความเค็มเท่าที่เราต้องการหรือเปล่า นี่ก็รอให้น้ำตกตะกอนนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะตกตะกอนหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นเกลือที่ไม่ได้ใส่สารอะไรเลยอ่ะ ก็น่าจะเป็นแค่ดินในบ่อเกลือที่มันผสมมาครับก็ไม่น่านานอ่ะก็รอให้น้ำมันใสสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ดูแล้วก็เดี๋ยวลองเอาปูเอาอะไรมาลงดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างคือประเด็นหลักๆอันเนี้ยจะเอาไว้เลี้ยงกุ้งกล้ามแหละเพราะเท่าที่ศึกษามาจากหลายๆท่านที่เขาเลี้ยงมาแล้วเนี่ยเขาว่ามันเลี้ยงน้ำอย่างนี้ดีอ่ะ ผมก็อยากจะลองเหมือนกันเพราะว่าลองน้ำจืดไปแล้วมันก็ไม่เปอร์เซ็นต์รอดมันน้อยอ่ะแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำก็เลยมาลองมาเลี้ยงน้ำที่ว่ามันเค็มจัดเดี๋ยวก็ลองดูเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าคลิปนี้คุบเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าหลังจากนี้ก็แค่รอให้น้ำมันเต็มอ่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ลงเลี้ยง แต่ประเด็นหลักๆอีกประเด็นหนึ่งที่จะทำก็คือตอนนี้กุ๊บจะไม่จะหรอกเลี้ยงแล้วปูแต่ว่าจะเป็นปูอีกลักษณะหนึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีคลิปอีกรายการหนึ่งขึ้นมาครับเอาไว้สำหรับคนที่อยากเลี้ยงปูแล้วจะดูว่ากุ๊บเลี้ยงยังไงเพราะว่าปูเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าเลี้ยงสำเร็จแล้วแต่นี้ก็เลยจะพัฒนาโดยการใช้สอยพื้นที่เพราะว่ากุ๊บไม่มีบ่อใหญ่ไม่มีพื้นที่เยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นสวนกุ๊บจะมีสวนเงาะสวนทุเรียนไม่มีบ่อนะครับเคยมีแต่ว่าขายไปแล้วตอนนั้นมันเศรษฐกิจติดขัดนิดหน่อยนะครับก็เลยได้ ได้เกลืออันนี้มาก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปจ้างรถขนน้ำขึ้นมาเพราะว่าขนน้ำขึ้นมาเที่ยวนึงก็ได้เบียร์หลายลังอยู่นะโอเคเนาะงั้นคลิปจบแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวกูแค่รอให้น้ำมันเต็มมันไม่มีอะไรละสำหรับใครสงสัยหรือว่าสำหรับเรื่องคนที่สงสัยเนี่ยกูจะตอบเท่าที่กูตอบได้ถ้าเกิดตอบไม่ได้กูจะไปถามคนอื่นมาให้ละกันหรือใครที่เคยเลี้ยงมีประสบการณ์เอามาแชร์นะครับเอามาแชร์เลยกูยินดีรับฟังทุกคนเพราะว่ากูต้องการฟังหลายๆคนเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะฟังแค่คนเดียวแล้วเชื่อเขาเจ๊งอย่างนั้นเจ๊งแน่ๆครับแล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องกุ๊บให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย